นครปฐมนะครับนครปฐมนี่ทางออกกำลังจะออกโอเคครับเดี๋ยวพบกันหน่อยนะครับรอดูการเดินทางของเราต่อไปนะครับผมนี่นะครับอุโมงค์ซุ้มไผ่ของเรานะครับพบกับอุโมงค์ยูคาลิปตัสนะครับไปก่อนนะครับก่อนเข้าอุโมงค์สมไผ่ใช่ไหมถึงแล้วนะครับซุ้มไผ่วัดมะพร้าวเตี้ยนะครับมีโรงทานด้วยครับโอ้ไฮโซบอกว่าไซบีเรียนเลยนะเนี่ยสวัสดีฮะในส่วนของอาหารกลางวันวันนี้นะครับนี่ครับผมกินที่วัดครับกินที่วัดมีโรงทานมีโรงวันนี้วันอะไรนะบุฟเฟ่วัดพระใหญ่ครับวันนี้พระใหญ่นี่นะครับที่เรานั่งอยู่นะครับคิดถึงเพลงของปูจันลองไม้นะครับที่ชื่อเพลงว่าแคร่ไม้ไผ่มันสะพานไม้ไผ่ไม่ใช่เหรอพามกินเลยเอาโบโบดีกว่ามาม่าแบบไทยกันเลยครับลองน้องก่อนตาลุงจ่านะครับริมทางนะครับขายแม่งทุกแยกไฟแดง เหมือนเมื่องแซงมาดักข้างหน้ากูขายจนกูซื้อนะครับขนมตาลอร่อยมากเฮ้ยเป็นควันอยู่ควันแดดไงควันเพราะว่าขนมตาลตากแดดมานะครับเมื่อกี้เดินผ่านมาอบควันรถตู้ข้างหน้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างครับจริงเหรอครับน้ำตกวังตะไคร้นะครับน้ำตกวังตะไคร้เยอะจังเลยอ่ะแต่เราว่าเขาไม่มีน้ำเล่นไว้เนี่ยที่เขานั่งกระบะไปอ่ะไม่เห็นมีใครตัวเปียกเลยเขาก็เปลี่ยนชุดกันแล้วชัวร์หรอเอ็มเปิดประตูถามพี่ได้น้ำเปล่าไปโบกถามเลยนี่ชูชีพพร้อมเหมือนเมื่อกี้เลยแกงนี้คันนี้ป่ะวะคันนี้พอที่เดินออกมาจากน้ำตกเมื่อกี้น้ำตกแรกอาซาลิกามาที่มีชูชีพสวัสดีน้ำตกวังตะไคร้บ๊ายบายขณะนี้เรามาถึงแล้วบายเมื่อกี้ดูกูจะหาที่จอดรถยังไงคลองมะเดื่อเอือคราวนี้นะถ้าไม่มีที่ให้เล่นน้ำนะหัวรถกลับ
ไหนกลับบ้านเลยเหรอ แล้วก็ไปเดินห้าง มันห้ามไม่เปียกน้ำนะ ปรากฏว่าไปนี่อะไรนะส่วนน้ำเดอะมอลล์ อยู่แบบโง่ๆกันดีกว่าพวกเรา ให้รู้ว่าวิก นี่เราไปมากี่น้ำตกแล้ว 2 น้ำตก ไม่ได้เกิดเมื่อกี้ไปลำนางรองน้ำตกนางรองด้วยนี่คือ3น้ำตกนี่ไม่มีน้ำนี่แบบครบเลยนะน้ำตกนครนายกเนี่ย คลองมะเดื่อ EP 2 นะครับของเรา คลองมะเดื่อเกณฑ์หลังจากไม่ได้มา2 ปีนะครับ นี่ดีกว่า เฮ้ยรถของอุทยานนะเว้ย นี่รถอุทยานเขาใหญ่เลยนะ เนี่ยมึงดูรถ นี่ เมื่ นะ อกี้ ใส่ 4H แล้วนะครับ โอ้โหขี่คันนั้นนี่เข้าไปดีกว่าแบงค์ เรามาที่ไหนครับเนี่ยที่นี่ คลองมะเดื่อ again นี่ดูซิตี้คันนี้เปียกไหมเนี่ย ภาพความประทับใจในหัวของเรายังไม่ลืมเลือนนะครับ หลังจากไปมาแล้ว2 น้ำตกนะครับ แต่มันไม่เวิร์ก โอ้ยทริปตามล่าหาน้ำตก เราลองน้ำตกแล้วแต่มันไม่เวิร์กเราก็เลยลองคลองแทน ตายแล้วว่านะน้ำเนี่ยน่าจะประมาณขอบล้อได้ขอบยาง น้ำ นะ นี่มิดขอบล้อเลยเหรอ ขอบยางดูคันนี้ดิเลสคิว ครับกันนะคุ้มมากเลยครับ คุ้มค่ากับความเหนื่อยที่มามากเลยครับ เป็นไงบ้างคะ น้ำเต็มเลย ดูน้ำนะครับ เรารู้แล้วเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีคนด้วยแล้วเขาก็เลยแบบปล่อย เนี่ยจะเล่นไม่ได้ตรงเนี้ย คลองมะเดื่อคลองหนึ่งในตำนานนะครับข้างในน้ำเยอะกว่านี้ไหมพี่ อ๋อ ครับ อันนี้คือคลองมะเดื่อคลองหนึ่งในตำนานนะครับ มาแล้วนะครับปาเจโร่ของเรานะครับ สบายๆนะครับ ชิวๆนะครับ เพราะน้ำมันตื้น โอ้ยคิดถึงเพื่อนปิงเลยอ่ะ เห็นคันนี้เราคิดถึงเพื่อนปิงเลยอะ มึงขนหลดน้ำตกนี้ได้ปะล่ะ แต่มันเป็นหินเอาออกได้ คลอง2ยังเหมือนเดิมหวานยังหวานอยู่ เฮ้ยมึงหยุดตรงนั้นเหรอ เดี๋ยวก็มึงหยุดตรงนั้น มึงจะลงไหม มึงหยุดตรงนั้นไม่ได้นะ เอ้ยเจ๋งคนก็ดิ้นอยู่มันก็คงรู้แล้วงดงามมาแล้วนะครับคลอง2ในตำนานนะครับ มาเลย อย่าขวามาก อย่าหยุดครับ มาเลยตื้นแต่ใส
ระวังมาที่นี่ทำไมคะ จริงๆแล้วเพื่อนเอ็มมาอยากมาที่นี่เราหรืออยากมามาก ที่นี่ ที่นี่นครนายกที่นี่นครนายก อ๋อ อันนี้คือเซอร์เวย์ กูบอกแล้วสระบุรีสระบุรี เซอร์เวย์ทริป แต่ก็ยังดีมีน้ำให้เล่น มีน้ำให้เล่น ไม่งั้นกูจะพาขึ้นเขาใหญ่ให้ได้วันเนี้ย พาบุรีไปเขาใหญ่ให้ได้เลยแหม ทางผ่าน มาถึงนครนายกก็พี่ไปเที่ยวเขาใหญ่ ก็บอกแล้วไงมันเป็นทางผ่านโอเคครับ อันนี้2 นิ้วเมื่อกี้นิ้วเดียว เองไม่ถอดรองเท้าเหรอ มันฝืดเฮ้ย มันดีอ่ะ เองก็ขึ้นมาแล้วก็กระโดดลงไป ลึกมากเลยโอ้โหลึกโชคดีนะ กว่ารถจะออกไปโรงพยาบาลน่ะ เขื่อนขุนด่านปราการราชบุรี ชน พามปราการชนพามถูกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดิน อยากดูตะวันตกดินไหมแวะเซเว่นแป๊บ เอาเลือกรถอะไรเลือกรถด้วยนะ ทางขึ้นเขื่อนขุนด่านนะครับ โล่งสนิท วันนี้มันวันอะไรของเราเนี่ย วันที่เราไป วันที่คนอื่นคิดเหมือนเรา เราหรือว่าเราไปคิดเหมือนคนอื่นเขาไหนมึงบ่นไปสิ เดินบนด้านของกู
พระอาทิตย์ตกดินของกูสงสัยไม่ได้ดูซะละ นี่ออกกำลังกาย ฟิตมาก เหนื่อยจังได้แล้ว เดินมาจากข้างล่าง เพื่อจะขึ้นไปชมสันเขื่อน อีกนิดเดียว ตอนนี้มาได้ครึ่งทางแล้ว คุณคือพิชิตยอดสันเขื่อนขุนด่านปราการชน กินดิ รออะไรอ่ะ ไม่มีช้อน แล้วร้อนด้วย เอามือตักกางเกงใจ เดี๋ยวไปล้างมือ ร้อนมาก มากินข้าวก่อน